มาเถอะทุกคน พวกเรารีบเอาไข่กลับที่รังของมันดีกว่านะ มาเถอะลุยไป พวกเราไปลุยกัน เด่นกำลังเต็มที่ เตรียมตัวออกลุยลุย เราไปผจญภัย ลุยไป เร็วเข้าลุยเข้าไป ลุยไป เร่งไปจนถึงเส้นชัย ไปพวกเราจะเป็นฮีโร่ไป เร็วเข้าลุยไป โอ้โอ้ดูสิ มีอะไรขวางทางอยู่ มันคือ ลูกมะพร้าวยักษ์งั้นเหรอ แย่จริง มันลูกใหญ่ซะจนพวกเราลอดไปไม่ได้เลยนะ โอ้เซ็กรู้ว่าต้องทำยังไง เซ็กจะชนเอง รออยู่ตรงนี้ก่อนนะเจ้าไข่น้อย คอยดูเซ็กชนเฮ้อมะพร้าวไม่แตกงั้นเหรอ โอ้มะพร้าวใหญ่เกินไป โอ้โอ้เซ็กไม่มีกำลังมากพอที่จะชนลูกมะพร้าวให้แตกได้ อย่าเพิ่งหมดหวังนะพี่ใหญ่ ฉันมีของที่พอจะช่วยได้ มันก็คือลิ่มไง โอ้ลิ่มคืออะไรอ่ะ ลิ่มก็คืออุปกรณ์ง่ายๆ ที่เอาไว้ทำให้สิ่งของแตก เอาละฉันจะลองให้ดูนะ ก่อนอื่นฉันก็เอาส่วนที่เป็นปลายแหลมของลิ่มจิ้มมะพร้าวเอาไว้ จากนั้นก็ทุบส่วนที่เป็นด้านบน และดูสิ ปลายแหลมของลิ่มจิ้มเข้าไปในมะพร้าวแล้ว และมันก็เริ่มแยกออก ว้าว มันได้ผลจริงๆด้วย ไหนลองดูสิเซ็ก ได้เลยเพื่อนยากเซ็กใช้ลิ่ม นายทำได้แล้ว นั่น เซ็ แห ก ละ เซ็กชอบลิ่มนะ ถ้ามีลิ่มเลยก็ เราก็สามารถพังของได้เกือบทุกอย่างเลย โอ้ดูสิเจ้าไข่น้อย นี่คือลิ่มล่ะ ตอนนี้เซ็กมีลิ่มแล้ว จะไม่มีอะไรขวางทางไม่ให้เซ็กพานายกลับบ้านได้ มาเถอะทุกคนทางนี้ได้เวลาลุยแล้ว มีเครื่องมือเจ๋งๆที่ฉันต้องบอก มันทำได้ตั้งมากมาย นั่นแตกลิ่ม ทำได้มากมายก็ต้องรูปทรงสามเหลี่ยม เป็นเครื่องยนต์ง่าย เซ็กไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไร ๆ ลิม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 เอาไว้ใช้ตัดขอบเย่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 เอาไว้สับและแยก ดันและตัดออกมาแยกชิ้นละครึ่ง นั่นแตกลิ่ม ลิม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 เครื่องมือชั้นคมสุดเย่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 แยกให้ออกเลยยืดทำให้แตกออกมากระเทาะและชน ครับนั่นแตกลิ่ม โอ้แม่มดบอกว่าที่ภูเขาไฟมีปัญหาน่ะสิ เขาไฟมีปัญหาเหรอ คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ เบลสภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟ พวกเรารีบหนีกันก่อนเถอะ ภูเขาไฟน่ะร้อนมากซะจนทำให้หินที่อยู่ในนั้นละลายทั้งหมด แล้วก็กลายเป็นลาวาร้อนๆสีแดง ตอนนี้มันระเบิดแล้ว ลาวาทั้งหมดก็ไหลออกมา แล้วมันก็มาทางนี้ด้วยอ่ะ เซ็กต้องปกป้องไข่นะ จะทำยังไงดีอะ เราต้องหาทางแก้ปัญหา มันน่าจะต้องมีวิธีหยุดลาวาให้ได้สิ นี่ท่อนซุงตรงนั้นอาจจะใช้ได้นะ นี่แมมมอสมาช่วยพวกเราหน่อยสิ เธอว่าท่อนซุงจะหยุดลาวาร้อนๆได้ไหม ลองทดสอบกันดูดีกว่า ลาวามาแล้ว โว้ลาวาทำให้ท่อนซุงร้อนมาก รู้แย่จัง ลาวาน่ะร้อนมาก ร้อนจนท่อนซุงกลายเป็นเท่าถ่านหมดเลย ก็ท่อนซุงหยุดลาวาไม่ได้น่ะ เรารีบไปกันดีกว่า
ดี๋ยวพวกเราจะต้องลองหาวิธีอื่นเพื่อหยุดลาวาให้ได้ เดี๋ยว ลองใช้แท่งเหล็กตรงนั้นไหม ยังไงเหล็กก็ไม่ไหม้เหมือนท่อนซุงหรอก โอ้เซ็กชอบความคิดนี้นะ เร็วเข้าเถอะทุกคน ย้ายแท่งเหล็กไปวางขวางลาวากันดีกว่านะ เธอคิดว่าแท่งเหล็กจะหยุดลาวาร้อนๆได้หรือเปล่าอ่ะ เอาละเราลองมาทดสอบกันเถอะ ว้าว ลาวาก็ยังคงร้อนมาก มันทำให้แท่งเหล็กละลายเลยล่ะ โอ้โอ้แท่งเหล็กก็ยังหยุดลาวาไม่ได้เหมือนกัน วู้เพนเร็ว อ้าว ดูนี่สิ มันคืออะไรเบส นี่คือหอคอยที่มีน้ำเย็นๆข้างใน น้ำเย็นๆทำให้ของร้อนเย็นลง และลาวาก็ร้อนมากด้วย เธอคิดว่าน้ำเย็นจะหยุดลาวาได้หรือเปล่าอะลองทดสอบดูดีกว่า โอ้น้ำทำให้ลาวาเย็นได้จริง ๆ ด้วย และมันก็ทำให้ลาวากลับไปเป็นก้อนหินได้อีกครั้ง เราก็รู้แล้วว่าใช้น้ำทำให้ลาวาร้อนๆเย็นลงได้ ต้องใช้น้ำอีกเยอะเลยถ้าจะทำให้ลาวาที่เหลือเย็นลง แมมมอสช่วยหน่อยเถอะ ขอน้ำเยอะๆเลย ไทโย ยอดไปเลยล่ะแมมมอส เก่งมาก ทีนี้ลาวาก็เย็นลงหมดแล้ว เราต้องการอะไรสักอย่างที่มีลิ่มขนาดใหญ่เอาไว้ทำลายก้อนหิน อย่างรถขุดดินติดเครื่องเจาะหิน เครื่องจักรทรงพลังที่มีปลายคล้ายลิ่ม เอาไว้ทำลายหินไง ฮ่า ความคิดดีนะ มาเถอะช่วยกันเปลี่ยนชั้นให้กลายเป็นรถขุดดินติดเครื่องเจาะหินกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องมีลิ่ม มันคือปลายแหลมที่สามารถเจาะก้อนหินได้ยังไงล่ะ ถ้าจะสร้างลิ่ม พูดว่า ลิ่ม ลิ่ม ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ต้องมีลูกสูบที่จะขยับขึ้นลงเพื่อตีด้านแบนๆของลิ่มไงล่ะ ถ้าจะสร้างลูกสูบ พูดว่า ลูกสูบ ลูกสูบ เยี่ยม และสุดท้ายเราก็ต้องมีแขนบูมที่จะแข็งแรงพอจะขยับเครื่องเจาะหินได้ ถ้าจะสร้างแขนบูมพูดว่า แขนบูม แขนบูม สำเร็จแล้ว ฉันกลายเป็นมอนสเตอร์แมชชีนเครื่องเจาะหินไปแล้ว โอ้ มาเถอะทุกคน เราไปทำลายก้อนหินกันดีกว่า รอก่อนเจ้าไข่ เซ็กกับเพื่อนๆมาช่วยแล้วล่ะนะ ถ้าจะขึ้นไปถึงไข่ให้ได้ เราก็ต้องทำลายก้อนหินได้ทันทีที่เราเห็น ฉะนั้นถ้าเธอเห็นก้อนหิน พูดว่าก้อนหิน ก้อนหิน เย้ ได้ผล เซ็กว่ามีก้อนหินมาอีกแล้วล่ะนะ จัดการเลยเบส งั้นลุยกันเลย ถ้าเธอเห็นก้อนหินกลิ้งลงมา พูดว่าก้อนหิน ก้อนหิน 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 ดูสิ ไข่อยู่นั่นไง เราทำได้แล้ว โอ้ไข่น้อย เซ็กจะไม่ยอมให้นายเป็นอะไรไปเด็ดขาดนะงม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  มาเถอะทุกคน เรารีบเอาไข่ลงไปข้างล่างที่ปลอดภัยหน่อยดีกว่านะ ว้าว พวกนายช่วยไข่สำเร็จแล้วล่ะนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะ มันยอดมากเลยใช่ไหมล่ะครัชเชอร์ ใช่ แต่อย่าลืมว่าคนที่บอกให้ขึ้นไปช่วยก็คือฉัน ฉะนั้น
ฉันก็ต้องเป็นพระเอกด้วยสิ ใช่ไหม อ่า ไม่นะ อ้าว ทุกคน ลองดูตรงนั้นสิ อ้อรังของไข่ รังของไข่ เห็นไหมเจ้าไข่ นายถึงบ้านแล้ว เหมือนอย่างที่เซ็กสัญญาเอาไว้เลย เอาละเซ็กต้องไปแล้วล่ะนะ เป็นเด็กดีด้วยล่ะ เซ็กจะคิดถึงนายลาก่อนเจ้าไข่ เดี๋ยวก่อนเซ็ก ดูสิ โอ้โหไข่กำลังฟักแล้ว ฉันอยากเห็นมั่งอะ อ้าวโอ้โหเจ้าไข่นั่นไม่ใช่ไข่อีกแล้วล่ะ นายเป็นลูกทรัคคาแดกทิลแล้วก็น่ารักมากด้วย ไปละนะ รอฉันด้วย เฮ้ย ยอดเลย เตรียมตัวนะ แจ๋วมาก นั่นเป็นการสาดคนที่สนุกที่สุดของเราเลยล่ะ เอางั้นเหรอ ถ้างั้นเจอนี่หน่อย สวัสดี ฉันเบลส นี่คือเอเจเพื่อนสนิทของฉัน วันนี้เราจะมาเล่นโคลนกันให้สนุกเลย เพราะว่ามันคืองานมัดเฟส ดูนี่สิ เพื่อนๆของเรามาเล่นปาร์ตี้โคลนกันหมดเลยแล้วนะ มีการสไลด์บนโคลนด้วยคว้างกระป๋องโคลน เย้ โอ้โหแม่นมาก แล้วก็มีภูเขาโคลนด้วยนะ ไงเบลส เอเจ พวกเธออยากเล่นลูกบอลโคลนกับเราไหม แน่นอน เอาสิ ได้เวลาเล่นโคลนกันแล้ว ฉันตกแล้ว และโคลนเต็มไปหมดเลยสกปรกชะมัดญาติ โธ่ไม่เอานะคราชเชอร์มอนสเตอร์แมชชีนชอบเล่นโคลนกันทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ใช่ฉันเกลียดโคลนที่สุด โธ่ที่นายคิดอย่างนั้นก็เพราะยังไม่เคยเล่นโคลนมาก่อนต่างหากล่ะนะ นายต้องชอบแน่นอน อ้าวเราเป่าฟองสบู่โคลนได้ด้วยอ้าว ไม่เอาหรอก แล้วถ้างั้นเป็ดโคลนล่ะ อีไม่เอาหรอก โอ้โอ้โอ้ถ้างั้นลองใส่หมวกโคลนไหม สกปรกที่สุดเลยอะ เซ็ก อ้าว ดูสิ ลูกบอลเปื้อนโคลนด้วยอ่ะ ลูกบอลเปื้อนโคลนเหรอไปให้พ้น อ้าวลูกบอลของเรา อ้าว แล้วจะเอาอะไรเล่นล่ะ เฮ้ยกระเชอ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันกับเอเจจะไปเอาลูกบอลกลับมา ใช่ โอ้โอ้แล้วคราชเชอร์จะช่วยด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนเตะมันไปทางโน้นเองใช่ไหมคราชเชอร์ ก็ได้ เยี่ยม งั้นตามเรามาเลย ไปละนะ รอฉันด้วย เฮ้ย ยอดเลย เตรียมตัวนะ แจ๋วมาก นั่นเป็นการสาดคนที่สนุกที่สุดของเราเลยล่ะ เอางั้นเหรอ ถ้างั้นเจอนี่หน่อย สวัสดี ฉันเบลส นี่คือเอเจเพื่อนสนิทของฉัน วันนี้เราจะมาเล่นโคลนกันให้สนุกเลย เพราะว่ามันคืองานมัดเฟส ดูนี่สิ เพื่อนๆของเรามาเล่นปาร์ตี้โคลนกันหมดเลยแล้วนะ ม
มีการสไลด์บนโคลนด้วยคว้างกระป๋องโคลน เย้ โอ้โหแม่นมาก แล้วก็มีภูเขาโคลนด้วยนะ ไงเบลสเอเจพวกเธออยากเล่นลูกบอลโคลนกับเราไหม แน่นอน เอาสิ ได้เวลาเล่นโคลนกันแล้ว ฉันตกแล้ว โคลนเต็มไปหมดเลยสกปรกชะมัดญาติ โธ่ไม่เอานะคราชเชอร์มอนสเตอร์แมชชีนชอบเล่นโคลนกันทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ใช่ฉันเกลียดโคลนที่สุด โธ่ที่นายคิดอย่างนั้นก็เพราะยังไม่เคยเล่นโคลนมาก่อนต่างหากล่ะนะ นายต้องชอบแน่นอนอ้าวเราเป่าฟองสบู่โคลนได้ด้วยอ้าว ไม่เอาหรอก แล้วถ้างั้นเป็ดโคลนล่ะ อีไม่เอาหรอก โอ้โอ้โอ้ถ้างั้นลองใส่หมวกโคลนไหม สกปรกที่สุดเลยอะ เซ็ก อ้าว ดูสิ ลูกบอลเปื้อนโคลนด้วยอ่ะ ลูกบอลเปื้อนโคลนเหรอไปให้พ้น อ้าว ลูกบอลของเรา อ้าว แล้วจะเอาอะไรเล่นล่ะ เอ้ยกระเชอ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันกับเอเจจะไปเอาลูกบอลกลับมา ใช่ เอาแล้วคราชเชอร์จะช่วยด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนเตะมันไปทางโน้นเองใช่ไหมคราชเชอร์ ก็ได้ เยี่ยม งั้นตามเรามาเลย นี่ ข่าวดีเลยแก๊สกอดเราเกือบถึงแมดเฟสแล้ว ใช่ แค่ข้ามแม่น้ำไปขึ้นท่าฝั่งโน้นก็ถึงแล้วล่ะนะ โอ้พวกเราขึ้นแพยางไปฝั่งโน้นได้นะ ความคิดดีมากเลย ใช่แพอันนี้สมบูรณ์แบบมากเลยละมันใหญ่ลอยได้ แล้วก็ตั้งอยู่ข้างๆต้นทรัคเบอร์รี่ด้วย ทรัคเบอร์รี่เหรอ งั้นก็ไม่ดีนะสิ เออ ทรัคเบอร์รี่ทำให้แก๊สควันจามนะสิ ใช่โอ้ไม่นะโอ้ เอายุ่งแล้วเขาจามจนแพลอยออกไปแล้วล่ะสิ และเขาก็หยุดไม่ได้ด้วย แพน่ะมีน้ำหนักเยอะมากเลยแล้วนะ และของที่มีน้ำหนักมากถ้าเคลื่อนไหวแล้วจะหยุดได้ยากด้วย นั่นคือแรงเฉื่อย เราต้องสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาเพื่อช่วยเขา เราต้องการเรือโยงไง เรือโยงน่ะเป็นเรือที่ทรงพลัง เอาไว้ผลักของหนักๆในน้ำ เรือโยงมีแรงผลักที่มากพอที่จะหยุดแพของแก๊สควอดได้ เร็วเข้า ช่วยกันเปลี่ยนชั้นให้กลายเป็นเรือโยง สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือลำเรือ นี่จะทำให้เรือลอยอยู่บนน้ำได้ จะสร้างลำเรือ พูดว่าลำเรือลำเรือ ยอดมาก ตอนนี้เราก็ต้องมีกันชนเพื่อป้องกันลำเรือเวลาที่ผลักเรืออีกลำ ถ้าจะสร้างกันชน พูดว่า กันชน กันชน และสุดท้ายเราต้องการใบพัดที่สามารถหมุนได้เร็วๆ และทำให้เรือโยงสามารถผลักของหนักได้ จะสร้างใบพัด พูดว่า ใบพัด ใบพัด สำเร็จแล้ว ตอนนี้ฉันกลายเป็นมอนสเตอร์แมชชีนเรือโยงแล้ว เลสดูสิ ช่วยด้วย โอ้โอ้แก๊สควอดกำลังลอยไปหากิ่งไม้แหลมๆแล้วล่ะ ถ้าแพของเขาชนกิ่งไม้ มันก็จะรั่วแล้วก็จม ร
รือโยงมาช่วยแล้ว โอ้โหได้เท่มากเลย เฮ้ยฮึบเย้ย เราต้องช่วยเบลสผลักให้แรงขึ้นนะ เปลี่ยนเป็นมุมมองจากแว่น ตอนนี้เบลสกำลังผลักด้วยความแรงระดับ 5 แต่ถ้าจะหยุดแพ้ เราต้องผลักด้วยความแรงระดับ 15 เดี๋ยวมานับถึง 15 กับฉันนะ เริ่มต้นที่ 5 5 6 7 8 9 10 10 11 12 12 13 14 15 สำเร็จแล้ว วู้ฮู้ นี่ข่าวดีเลยแกสกอดเราเกือบถึงแมทเฟสแล้ว ใช่ แค่ข้ามแม่น้ำไปขึ้นท่าฝั่งโน้นก็ถึงแล้วล่ะนะ โอ้พวกเราขึ้นแพยางไปฝั่งโน้นได้นะ ความคิดดีมากเลย ใช่แพอันนี้สมบูรณ์แบบมากเลยละมันใหญ่ลอยได้ แล้วก็ตั้งอยู่ข้างๆต้นทรัคเบอร์รี่ด้วย ทรัคเบอร์รี่เหรอ งั้นก็ไม่ดีนะสิ เฮ้อ ทรัคเบอร์รี่ทำให้แก๊สควันจามนะสิ ใช่โอ้ไม่นะโอ้ เอายุ่งแล้วเขาจามจนแพลอยออกไปแล้วล่ะสิ และเขาก็หยุดไม่ได้ด้วย แพน่ะมีน้ำหนักเยอะมากเลยแล้วนะ และของที่มีน้ำหนักมากถ้าเคลื่อนไหวแล้วจะหยุดได้ยากด้วย นั่นคือแรงเฉื่อย เราต้องสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาเพื่อช่วยเขา เราต้องการเรือโยงไง เรือโยงน่ะเป็นเรือที่ทรงพลัง เอาไว้ผลักของหนักๆในน้ำ เรือโยงมีแรงผลักที่มากพอที่จะหยุดแพของแก๊สควอดได้ เร็วเข้าช่วยกันเปลี่ยนชั้นให้กลายเป็นเรือยง สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือลำเรือ นี่จะทำให้เรือลอยอยู่บนน้ำได้ จะสร้างลำเรือ พูดว่าลำเรือลำเรือ ยอดมาก ตอนนี้เราก็ต้องมีกันชนเพื่อป้องกันลำเรือเวลาที่ผลักเรืออีกลำ ถ้าจะสร้างกันชน พูดว่า กันชน กันชน และสุดท้ายเราต้องการใบพัดที่สามารถหมุนได้เร็วๆ และทำให้เรือโยงสามารถผลักของหนักได้ จะสร้างใบพัด พูดว่า ใบพัด ใบพัดสำเร็จแล้ว ตอนนี้ฉันกลายเป็นมอนสเตอร์แมชชีนเรือโยงแล้ว เบลสดูสิ ช่วยด้วย โอ้โอ้แก๊สควอดกำลังลอยไปหากิ่งไม้แหลมๆแล้วล่ะ ถ้าแพของเขาชนกิ่งไม้ มันก็จะรั่วแล้วก็จม เรือโยงมาช่วยแล้ว โอ้โหได้เท่มากเลย เฮ้ยฮึบเย้ย เราต้องช่วยเบลสผลักให้แรงขึ้นนะ เปลี่ยนเป็นมุมมองจากแว่น ตอนนี้เบลสกำลังผลักด้วยความแรงระดับ 5 แต่ถ้าจะหยุดแพ้ เราต้องผลักด้วยความแรงระดับ 15 เดี๋ยวมานับถึง 15 กับฉันนะ เริ่มต้นที่ 5 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 สำเร็จแล้ว วู้ฮู้โอ้แต่ถ้าจะจำฉันอยากได้ต้นทรัคเบอร์รี่ก่อน ต้องให้มากพอที่จะทำให้ฉันจำได้ดังที่สุดที่ฉันเคยจำมาเลยด้วยล่ะ ไม่ต้องห่วงแก๊สควอดเดี๋ยวเราจะหาให้ เพื่อช่วยแก๊สควอดจามให้ดังที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เราก็ต้องการผลทรัคเบอร์รี่เต็มโหลแก้วใบนี้ จำไว้นะ ลูกทรัคเบอร์รี่สีม่วง ถ้าเธอเห็นลูกเบอร์รี่สีม่วงพูดว่า ลูกทรัคเบอร์รี่ ลูกทรัคเบอร์รี่เกาะไว้นะเอเจ
ยอดเลย ได้ครึ่งโหลแล้ว แต่ว่าเราต้องเก็บให้เต็มโหลเลย มองหาต่อไปนะ ถ้าเห็นลูกทรัคเบอร์รี่สีม่วงเมื่อไหร่พูดว่า ลูกทรัคเบอร์รี่ ลูกทรัคเบอร์รี่ มองหาต่อไป ถ้าเราเห็นลูกทรัคเบอร์รี่อีก พูดว่า ลูกทรัคเบอร์รี่ ลูกทรัคเบอร์รี่วู้ฮู้เราเก็บได้เต็มโหลแล้วล่ะ ช่วยด้วย โอ้โอ้เมฆพายุกำลังจะมาถึงภูเขาโคลนแล้ว เราต้องรีบเอาลูกเบอร์รี่พวกนี้กลับไปให้ก๊าซควอดให้เร็วที่สุดเลย เราใช้ Blessing Speed กันเถอะ จะให้ฉันใช้ Blessing Speed เราต้องพูดว่า Let's bless พูดพร้อมกันเลยนะ Let's bless ช่วยด้วย ไม่มีใครสักคนที่พอจะช่วยฉันได้เลยงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง โอ้ไม่นะแต่นายคือปีศาจโคลนที่ฉันเห็นในป่านี่นะ ตอนนี้ฉันตายแน่ๆแล้วสิ เอาดิก๊าซควอดรับนะ ได้แล้ว เดี๋ยวแล้วนี่นายจะทำอะไรเหรอ ฉันก็จะช่วยไล่เมฆพายุไปนะสิ ด้วยการจามไงล่ะ นายช่วยฉันไว้ แต่ฉันนึกว่านายเป็นปีศาจโคลนใจร้ายซะอีก ปีศาจโคลนอย่างนั้นเหรอ เปล่า ฉันไม่ได้เป็นปีศาจหรอก แต่ว่าฉันชอบโคลน เกาะกลุ่มไว้ รอยของโจรปริศนาเลี้ยวตรงหัวมุมถนนนั่นแหละนะ ฉันก่อน ฉันอยากเป็นคนที่จับโจรปริศนาได้ ฉันจะเป็นฮีโร่ฉันฮีโร่ คราชเชอร์ตอนนี้มีตะปูทั่วทั้งถนนเลยนะเนี่ย อู้เซ็กวิ่งบนตะปูไม่ได้ เดี๋ยวยางแตกอ่ะ แต่งั้นโจรปริศนาก็จะหนีไปได้ และฉันจะไม่มีวันได้ลิตเติ้ลทรัคกี้คืน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้ว่าเราจะเอาตะปูพวกนั้นออกไปได้ยังไงล่ะ เราใช้สิ่งนี้ได้ อู้อะไรน่ะ นี่คือแม่เหล็กไฟฟ้า มันเป็นแม่เหล็กที่ได้พลังของมันจากไฟฟ้าในแบตเตอรี่นี่ ยอดเลย แม่เหล็กไฟฟ้ากำลังดูดตะปูเหล็กออกมาแล้ว ว้าว เห็นนั่นไหมคราชเชอร์ แผนของเบลสได้ผลด้วยล่ะ แม่เหล็กนั่นดูดตะปูได้ไม่กี่ตัว บนถนนยังมีตะปูอีกเป็นล้านเลยอ่ะ เราต้องเพิ่มพลังไฟฟ้าให้กับแม่เหล็กไฟฟ้า มันจะได้มีกำลังดูดตะปูทั้งหมดได้ เปลี่ยนไปไวเซอร์วิว ตอนนี้ พลังไฟฟ้าของแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ที่ 3 แต่เพื่อดูดตะปูทั้งหมด เราต้องทำให้ไฟฟ้าขึ้นไปถึงเลข 10 นับถึง 10 กับฉัน เริ่มที่ 3 4 5 6 7 8 10 เบลสทำสำเร็จ ตอนนี้ถนนโล่งแล้ว เก็บเกลี้ยงเลย เร็วเข้าทุกคน เราต้องจับโจรปริศนาให้ได้ แม่เหล็กดึงดูดเหล็กบางชนิดได้ แม่เหล็กทุกชิ้นมีสนามแม่เหล็กอยู่ยังที่มีเหล็กอยู่ในระยะ
ชนิดได้บางอันเล็กบางก็ใหญ่โตแต่ทั้งหมดจะโดนดึงดูดแม่เหล็กมันดูดเหล็กบางชนิดได้ถ้าเหล็กก็มองวันนี้ก็อย่าปล่อยมันให้ไปมันดึงดูดมันคือแม่เหล็ก สวัสดี ฉันเบลส ส่วนฉันคุณกับของเขาเอเจ พวกเรากำลังเล่นกีฬากับเพื่อนๆ Monster Machine ของเราอยู่ เซ็ก สนุกดีนะ ชนได้ยอดมากเลยเซ็ก เรากำลังเล่นกีฬาที่เซ็กชอบมากที่สุด มันเรียกว่าการชน ชน ถ้าจะวิ่งชน เราจะวิ่งไปในสนาม และถ้าเราเห็นก้อนหินใหญ่สีสวยเมื่อไหรเราก็จะพุ่งชน วิ่งชนกัน วิ่งชนกัน มาเถอะเธอก็เล่นกับพวกเราได้ด้วยนะ ถ้าเราเห็นกองหินใหญ่ๆเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะพูดว่าชน นั่นไงล่ะ พูดว่าชน ชน มาลองอีกที พูดว่า ชน ชน ยอด ยอด มาม าก ก สุดท้ายแล้ว พูดว่า ชน ชน เซ็กชอบวิ่งชน โอ้ดูสิ หินก้อนใหญ่มีจุดสีม่วงด้วยล่ะนะ เซ็กไม่เคยเห็นหินแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ เซ็กนึกอะไรออกแล้ว เซ็กจะวิ่งชน เซ็กอย่านะ เดี๋ยว นั่นไม่ใช่หินสำหรับวิ่งชนหรอกนะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ดูสิ มันคือไข่ ไข่ฟองใหญ่มากๆเนี่ย มันต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่ๆเลย โอ้ ดีที่เซ็กยังไม่ได้วิ่งชนนะ ลูกไดโนเสาร์อยู่ข้างในไข่เหรอ แต่ว่าไข่ก็ต้องอยู่ในรังสิ มันคงจะหลงมาแน่เลยอะ เดี๋ยวเราลองใช้แว่นของฉันค้นหาดูดีกว่าว่ารังของมันอยู่ที่ไหน เป็นไปมุมมองจากแว่นบอกว่ารังของมันอยู่ในสถานที่ที่ไกลมากๆเลย เธอเห็นรังของมันไหม นั่นไง บนต้นไม้ อ๋อดูสิ มีไดโนเสาร์บินอยู่ใกล้ๆรังด้วยละ นั่นคือทรัคเคอร์แดกทิลนี่ต้องเป็นไข่ของมันแน่ๆเลย แล้วมันก็คงจะกุ้มใจมาก เพราะว่ามันไม่รู้ว่าไข่ของมันอยู่ที่ไหน โอ้ ไข่น่าสงสารหลงทางเหรอ เซ็กเสียใจกับเธออย่างสุดซึ้งด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเซ็ก เราเอาไข่กลับไปที่รังของมันได้ ใช่ เราทั้งหมดไปได้กันได้ ได้ยินไหมไข่ เซ็กกับเพื่อนๆจะพาเธอกลับบ้าน มาเถอะทุกคน พวกเรารีบเอาไข่กลับที่รังของมันดีกว่านะ มาเถอะลุยไป พวกเราไปลุยกัน เดินกำลังเต็มที่ เตรียมตัวออกลุยลุย เราไปผจญภัย ลุยไป เร็วเข้าลุยเข้าไป ลุยไป เร่งไปจนถึงเส้นชัย ไปพวกเราจะเป็นฮีโร่ไป เร็วเข้าลุยไป สวัสดี ฉันเบลส ส่วนฉันคุณกับของเขาเอเจ พวกเรากำลังเล่นกีฬากับเพื่อนๆ Monster Machine ของเราอยู่ เซ็ก สนุกดีนะ ชนได้ยอดมากเลยเซ็ก เรากำลังเล่นกีฬาที่เซ็กชอบมากที่สุด มันเรียกว่าการชน ชน ถ้าจะวิ่งชน เราจะวิ่งไปในสนาม และถ้าเราเห็นก้อนหินใหญ่สีสวยเมื่อไหรเราก็จะพุ่งชน วิ่งชนกัน วิ่งชนกัน มาเถอะเธอก็เล่นกับพวกเราได้ด้วยนะ ถ้าเราเห็นกองหินใหญ่ๆเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะพูดว่าชน นั่นไงล่ะ พูดว่าชน ชน มาลองอีกที
พูดว่า ชน ชน ยอด ยอด มาม าก ก สุดท้ายแล้ว พูดว่า ชน ชน เซ็กชอบวิ่งชน โอ้ดูสิ หินก้อนใหญ่มีจุดๆสีม่วงด้วยล่ะนะ เซ็กไม่เคยเห็นหินแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ เซ็กนึกอะไรออกแล้ว เซ็กจะวิ่งชน เซ็กอย่านะ เดี๋ยว นั่นไม่ใช่หินสำหรับวิ่งชนหรอกนะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ดูสิ มันคือไข่ ไข่ฟองใหญ่มากๆเนี่ย มันต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่ๆเลย โอ้ ดีที่เซ็กยังไม่ได้วิ่งชนนะ ลูกไดโนเสาร์อยู่ข้างในไข่เหรอ แต่ว่าไข่ก็ต้องอยู่ในรังสิ มันคงจะหลงมาแน่เลยอะ เดี๋ยวเราลองใช้แว่นของฉันค้นหาดูดีกว่าว่ารังของมันอยู่ที่ไหน เป็นไปมุมมองจากแว่นบอกว่ารังของมันอยู่ในสถานที่ที่ไกลมากๆเลย เธอเห็นรังของมันไหม นั่นไง บนต้นไม้ อ๋อดูสิ มีไดโนเสาร์บินอยู่ใกล้ๆรังด้วยละ นั่นคือทรัคเคอร์แดกทิลนี่ต้องเป็นไข่ของมันแน่ๆเลย และมันก็คงจะกุ้มใจมาก เพราะว่ามันไม่รู้ว่าไข่ของมันอยู่ที่ไหน โอ้ ไข่น่าสงสาร หลงทางเหรอ เซ็กเสียใจกับเธออย่างสุดซึ้งด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเซ็ก เราเอาไข่กลับไปที่รังของมันได้ ใช่ เราทั้งหมดไปได้วยกันได้ ได้ยินไหมไข่ เซ็กกับเพื่อนๆจะพาเธอกลับบ้าน มาเถอะทุกคน พวกเรารีบเอาไข่กลับที่รังของมันดีกว่านะ มาเถอะลุยไป พวกเราไปลุยกัน เดินกำลังเต็มที่ เตรียมตัวออกลุยลุย เราไปผจญภัย ลุยไป เร็วเข้าลุยเข้าไป ไป เร่งไปจนถึงเส้นชัย ไป พวกเราจะเป็นฮีโร่